ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ป .4 เรื่องสัตว์และประเภทของสัตว์ครูผู้สอนคุณครูนันทพร ภูลสุขสวัสดีค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนเลยนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องสัตว์และประเภทของสัตว์ทีนี้เราจะมาเรียนอะไรเกี่ยวกับสัตว์เกี่ยวกับสัตว์ก็คือเราจะมาเรียนเกี่ยวกับความหลากหลายของสัตว์และการจัดจำแนกสัตว์ซึ่งการจัดจำแนกสัตว์นั้นจะแบ่งออกเป็น2ส่วนโดยใช้เกณฑ์2ส่วนก็คือเกณฑ์สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังและสัตว์มีกระดูกสันหลังสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังและสัตว์มีกระดูกสันหลังแตกต่างกันอย่างไรก่อนอื่นเราจะต้องมารู้จักความหลากหลายของสัตว์และการจัดจำแนกสัตว์ความหลากหลายของสัตว์และการจัดจำแนกสัตว์คือสิ่งมีชีวิตมีลักษณะเฉพาะและมีความแตกต่างกันไปเป็นผลจากวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตที่จะพัฒนาหรือวิวัฒนาการให้กับตัวเองเพื่อที่จะให้มีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมจนทำให้เกิดความหลากหลายนั่นเองทีนี้เรียนมาดูในภาพจะเป็นภาพของอะไรคะเป็นภาพของแมวมีลักษณะเหมือนกันทุกตัวไหมคะแต่ละตัวจะมีลักษณะแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของสิ่งมีชีวิตที่แมวอาศัยอยู่สภาพแวดล้อมแต่ละสถานที่ที่แมวนั้นอาศัยอยู่บางตัวขนสั้นบางตัวขนยาวนี่ขนยาวขนสั้นมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่เขาจะปรับตัวเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเองทีนี้มาดูเกณฑ์การจำแนกก็เหมือนที่ครูบอกว่าจะมี2เกณฑ์อยู่ด้วยกันก็คือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังกับสัตว์มีกระดูกสันหลังเราจะใช้เกณฑ์นี้ในการแยกนะคะสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังคืออะไรสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังก็คือสัตว์ที่ไม่มีโครงกระดูกในตัวไม่มีโครงกระดูกในตัวและไม่มีกระดูกสันหลังทีนี้มาดูสัตว์มีกระดูกสันหลังคืออะไรสัตว์มีกระดูกสันหลังก็คือสัตว์ที่มีโครงกระดูกในตัวและมีกระดูกสันหลังนั่นเองนะคะสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังก็คือสัตว์ที่ไม่มีโครงกระดูกหรือไม่มีกระดูกในตัวเราจะแบ่งออกเป็น7ประเภทประเภทแรกก็คือประเภทของฟองน้ำนักเรียนมองดูฟองน้ำดูเผินๆจะเป็นเหมือนลักษณะของพืชเป็นต้นพืชหรือเป็นต้นไม้อะไรสักอย่างแต่ที่จริงแล้วเขาเป็นสัตว์เขาไม่ใช่พืชนะคะเขาจะเกาะอยู่เป็นสิ่งมีชีวิตเกาะอยู่กับที่ไม่มีระยางหรือส่วนใดยื่นออกจากลำตัวมีรูปร่างคล้ายแจกันหรือเป็นก้อนมีรูพุนเล็กๆกระจายทั้งตัวเช่นฟองน้ำถูตัวฟองน้ำแจกันนะคะทีนี้นักเรียนมาดูอันนี้คือกระพูนประเภทที่2กระพูนปะการังกันปังหาดอกไม้ทะเลเนี่ยอันนี้เรามองดูเผินๆอาจจะเป็นต้นไม้หรือต้นอะไรอยู่ในทะเลแต่ที่จริงแล้วเขาไม่ได้เป็นพืชเขาเป็นสัตว์พวกนี้คืออะไรพวกนี้คือเป็นยังไงจะเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กและอาจจะมีขนาดใหญ่ด้วยมีรูปร่างเป็นทรงกระบอกหรือรูปร่างคล้ายต้นไม้บางพวกมีรูปร่างคล้ายร่มหรือกระพูนเป็นสิ่งมีชีวิตเนื้อนิ่มใสเช่นอะไรปะการังกันปังหาดอกไม้ทะเลและกระพูนพวกนี้จะจัดเป็นสิ่งมีชีวิตไม่มีกระดูกสันหลังหรือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองมาดูประเภทที่3พยาธิและหนอนตัวกลมพยาธิมีกระดูกไหมคะไม่มีหนอนตัวกลมมีกระดูกไหมคะไม่มีเช่นเดียวกัน มาดูประเภทที่4ประเภทที่4
คือสัตว์ที่มีลำตัวเป็นป้องไม่มีขาได้แก่อะไรบ้างเขาบอกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตลำตัวกลมยาวร่างกายมีลักษณะเป็นปล้องแต่ละปล้องมีเดือยใช้เคลื่อนที่เช่นไส้เดือนดินปลิงแม่เพียงเนี่ยไส้เดือนปิงแล้วก็แม่เพียงพวกนี้ก็จัดเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเช่นเดียวกันทีนี้มาดูประเภทที่5ประเภทที่5หอยและหมึกหอยและหมึกเป็นสิ่งมีชีวิตลำตัวนิ่มไม่เป็นป้องอาจมีเปลือกแข็งหุ้มลำตัวเช่นหอยชนิดต่างๆส่วนหมึกมีลำตัวนิ่มเช่นเดียวกันแต่ไม่มีเปลือกอยู่ในลำตัวทีนี้นักเรียนมาดูหอยมีกระดูกไหมเวลาที่เรากินหอยเข้าไปไม่มีกระดูกหมึกมีกระดูกไหมคะไม่มีเช่นเดียวกันจึงจัดเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังทีนี้นักเรียนมาดูประเภทที่6สัตว์ที่มีลำตัวเป็นป้องและมีขาเป็นป้องเช่นอะไรบ้างเช่นปูกุ้งตะขาบกิ้งกือเป็นต้นนะคะมาดูประเภทสุดท้ายสัตว์มีลำตัวเป็นหนามเช่นอะไรดาวทะเลเม่นทะเลพับพลึงทะเลอีแปะทะเลเป็นต้นนะคะสัตว์พวกนี้ก็จะจัดเป็นสิ่งมีชีวิตไม่มีกระดูกสันหลังหรือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองนะคะทีนี้นักเรียนมาดูอันที่2คือสัตว์มีกระดูกสันหลังสัตว์มีกระดูกสันหลังคืออะไรก็คือสัตว์ที่มีกระดูกในตัวและมีกระดูกสันหลังทำให้ร่างกายคงรูปอยู่ได้จัดเป็นสัตว์ชั้นสูงแบ่งออกเป็น5ประเภทประเภทแรกก็คือปลาหายใจทางไหนหายใจทางเหงือกและใช้อะไรในการเคลื่อนที่และทรงตัวใช้คลีบในการเคลื่อนที่และทรงตัวปลาจัดเป็นสัตว์เลือดเย็นหรือสัตว์เลือดอุ่นจัดเป็นสัตว์เลือดเย็นซึ่งปลาจะแบ่งออกเป็น2ชนิดก็คือปลากระดูกอ่อนและปลากระดูกแข็งนะคะเนี่ยปลากระดูกแข็งก็เช่นปลานิลปลาตะเพียนเป็นต้นทีนี้นักเรียนมาดูประเภทที่2คือสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกหรือเราเรียกง่ายๆว่าเป็นสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกคือเป็นยังไงวางไข่อยู่ในน้ำตัวอ่อนหายใจด้วยเหงือกแต่เมื่อโตขึ้นมาจะหายใจด้วยปอดและผิวหนังเพราะทำไมต้องหายใจด้วยปอดเพราะเขาอยู่บนบกเช่นอะไรกบเขียดคางคกปาดอึ่งอ่างพวกนี้ก็จะจัดเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังทีนี้มาดูประเภทที่3สัตว์เลื้อยคลานสัตว์เลื้อยคลานก็คือสัตว์ที่เลื้อยหรือสัตว์ที่คลานเป็นสัตว์ส่วนมากดำรงชีวิตอยู่บนพื้นดินวางไข่บนบกไข่มีเปลือกหุ้มแข็งผิวหนังแห้งลำตัวมีเกล็ดปกคลุมหายใจด้วยปอดตลอดชีวิตและเป็นสัตว์เลือดเย็นเหมือนกันเป็นสัตว์เลือดเย็นเช่นเดียวกันกับพวกปลาได้แก่อะไรบ้างได้แก่กิ้งก่าจิ้งเหลนจิ้งจกแย้แล้วก็เต่าจระเข้งูเป็นสัตว์เลื้อยคลานไหมคะเป็นสัตว์เลื้อยคลานเช่นเดียวกันพวกนี้ก็จัดเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังทีนี้มาดูประเภทที่4สัตว์ปีกสัตว์ปีกเป็นสัตว์เลือดเย็นหรือเลือดอุ่นเป็นสัตว์เลือดอุ่นมีขนเป็นแผงปกคลุมตัวขาคู่หน้าพัฒนาเป็นปีกนกมีขากี่ขามี2ขาทีนี้ได้แก่อะไรบ้างที่จัดเป็นสัตว์ปีกได้แก่ไก่เป็ดห่านนกอินทรีนกเขานั่นเองนะคะทีนี้มาดูมันจะแบ่งออกเป็นทั้งสัตว์ปีกที่บินได้และสัตว์ปีกที่บินไม่ได้นกกระจอกเทศบินได้ไหมคะไม่ได้นกเพนกวินบินได้ไหมคะไม่ได้แต่ก็เป็นสัตว์ปีกเช่นเดียวกันท
ทีนี้มาดูประเภทที่5ประเภทที่5คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นสัตว์เลือดอุ่นหรือสัตว์เลือดเย็นเป็นสัตว์เลือดอุ่นตัวเมียจะมีต่อมน้ำนมใช้ในการเลี้ยงลูกอ่อนหายใจด้วยปอดผิวหนังเรียบมีแขนและขาไม่เกิน2คู่มีต่อมเหงื่อใต้ผิวหนังมีขนเป็นเส้นปกคลุมส่วนใหญ่อาศัยอยู่บนบกบางชนิดก็อาศัยอยู่ในน้ำส่วนใหญ่จะออกลูกเป็นตัวเช่นมนุษย์ช้างม้าวัวหมีลิงว่านโลมาค้างขาวนั่นเองนะคะส่วนตุ่นปากเป็ดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเช่นเดียวกันแต่ออกลูกเป็นไข่ส่วนพวกนี้นี่มนุษย์ช้างม้าวัวหมีลิงวาฬโลมาจะออกลูกเป็นตัวทีนี้นักเรียนมาดูใบงานครูจะมีให้นักเรียนอยู่3แผ่นด้วยกันแต่นักเรียนจะต้องเขียนชื่อชั้นเลขที่ของตัวเองด้วยนะคะถ้านักเรียนไม่เขียนนักเรียนก็จะไม่ได้คะแนนเพราะครูไม่รู้ว่าผลงานที่นำมาส่งเป็นงานของใครทีนี้นักเรียนก็ดูภาพที่ครูกำหนดให้มันก็จะมีวงกลมให้เราติ๊กลงไปว่ามีกระดูกใบงานแรกมันจะบอกว่าเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังหรือไม่มีกระดูกสันหลังนักเรียนก็ดูนกเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังไหมคะเป็นสัตว์ปีกทีนี้เขามีกระดูกไหมนกมีแสดงว่าเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังนักเรียนก็ติ๊กลงไปนี่ดูหมึกมีกระดูกไหมเวลาเรากินหมึกเราก็สังเกตหมึกมันมีกระดูกไหมไม่มีก็แสดงว่ามันเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังพอนักเรียนติ๊กเสร็จนักเรียนก็ระบายสีด้วยนะคะเพราะการระบายสีครูก็จะให้คะแนนเช่นเดียวกันใครระบายสีมาสวยก็จะได้คะแนนเยอะใครระบายสีมาไม่ค่อยสวยก็จะได้ลดหลั่นลงไปนะคะทั้งนี้นักเรียนจะต้องตั้งใจทำงานและทำงานมาส่งครูด้วยนะคะทีนี้นักเรียนมาดูใบงานที่2ใบงานที่2เขาบอกว่าให้ทำเครื่องหมายลงในวงกลมหน้าข้อความว่าสัตว์ที่ครูกำหนดให้เป็นสัตว์ประเภทใดเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังและเป็นสัตว์ประเภทใดเช่นฉลามจัดเป็นสัตว์ประเภทใดมีปลามีสัตว์ปีกมีสัตว์เลื้อยคลานสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์สะเทินน้ำสัตว์สะเทินบกฉลามจัดเป็นสัตว์ประเภทใดนักเรียนก็ติ๊กลงไปนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อและระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะเพราะการระบายสีครูก็จะให้คะแนนเช่นเดียวกันและการเขียนชื่อก็จะเป็นการยืนยันว่าใบงานชุดนี้เป็นใบงานของนักเรียนคนไหนแล้วครูก็จะลงคะแนนให้นะคะสำหรับวันนี้เราก็จะพบกันเพียงเท่านี้แล้วเรามาเจอกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ